ในการอ่านหนังสือและตำราภาษาอังกฤษผู้อ่านหลายๆท่านมักมีปัญหาในการทำความเข้าใจกับเนื้อเรื่องที่อ่านและมักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเพราะติดศัพท์เมื่อผู้เรียนมีปัญหาคำศัพท์หรือมีคลังคำศัพท์น้อยผู้เรียนจะสามารถพัฒนาตัวเองในเรื่องนี้ได้อย่างไรหรือคะง่ายนิดเดียวค่ะถ้าผู้เรียนมีองค์ความรู้เกี่ยวกับรากคำศัพท์ word roots คำเติมต่อหน้าหรือ prefix และคำเติมต่อหลังหรือ suffix ผู้เรียนจะพบว่าคลังคำศัพท์ของผู้เรียนเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณค่ะ word roots คือรูปแบบพื้นฐานของคำทางภาษาศาสตร์ซึ่งอาจจะประกอบด้วยหน่วยคำที่เป็นอิสระและไม่อิสระหน่วยคำที่เป็นอิสระสามารถปรากฏอยู่ด้วยตัวของมันเองได้หรือเป็นส่วนประกอบให้แก่คำใหม่อื่นๆในขณะที่หน่วยคำที่ไม่เป็นอิสระต้องผูกติดกับคำเติมหน้า prefix และหรือคำเติมหลัง suffix เพื่อประกอบเป็นคำใหม่ค่ะรากคำศัพท์บางครั้งอาจมีความหมายในตัวของมันเองหรือจะไม่มีก็ได้นะคะและ 70% ของรากคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาจากภาษากรีกและภาษาละตินนอกจากนั้นยังมาจากภาษาอื่นๆเช่น Germanic และฝรั่งเศสอีกด้วยค่ะตัวอย่างของรากคำศัพท์ที่เราพบเห็นอยู่บ่อยๆในชีวิตประจำวันได้แก่ odd รากคำศัพท์ที่มาจากภาษาละตินมีความหมายที่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์ที่ว่าด้วยเสียงและการได้ยินเช่น audio audience bio รากคำศัพท์ที่มาจากภาษากรีกมีความหมายที่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์ที่ว่าด้วยชีวิตเช่น biology dict รากคำศัพท์ที่มาจากภาษากรีกมีความหมายที่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์ที่ว่าด้วยการพูดการกล่าวเช่น dictation geo รากคำศัพท์ที่มาจากภาษากรีกมีความหมายที่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์ที่ว่าด้วยโลกพื้นผิวดินเช่น geography with with รากคำศัพท์ที่มาจากภาษาละตินมีความหมายที่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์ที่ว่าด้วยการมองเห็นการใช้สายตาดูเช่น video visual prefix คืออักษรหรือหน่วยคำที่ใช้ต่อด้านหน้าของคำทำให้คำนั้นมีความหมายใหม่ค่ะตัวอย่างของ prefix ที่เราพบเห็นกันอยู่บ่อยๆได้แก่ co com con แปลว่าร่วมด้วยรวมกันครบถ้วนเช่นในคำ co-worker co-pilot colleague conclude community combine consensus un ให้ความหมายที่ตรงกันข้ามเมื่อเติมหน้าคำศัพท์เช่น unable undo unfasten unhappy undeniably pre เมื่อเติมหน้าคำศัพท์แปลว่าก่อนเช่น preview predict pretest tele แปลว่าไกลมีระยะทางใช้เติมหน้าคำศัพท์เช่น telephone telebanking telescope television suffix คืออักษรหรือหน่วยคำที่ใช้เติมต่อหลังคำเพื่อสร้างคำใหม่ suffixes ทำให้คำนั้นมีหน้าที่ในประโยคเปลี่ยนไปจากเดิมค่ะคำว่า shortness ness เป็น suffix ที่ทำให้เป็นคำนามถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็นคำกริยาล่ะคะเราเพียงแต่เติม suffix en เข้าไปเราจะได้คำว่า shorten ส่วน short เป็นคำคุณศัพท์ถ้าต้องการเปลี่ยนเป็นคำวิเศษเราเพียงแต่เติม suffix ly เข้าไปเราจะได้คำใหม่ว่า shortly หรือคำว่า wide wide เป็นคำคุณศัพท์ถ้าต้องการทำให้เป็นคำกริยาเราเติม suffix en เข้าไปเราจะได้คำใหม่ว่า widen แปลว่าทำให้กว้างขึ้นถ้าเราอยากได้คำนามจากคำนี้เราเพียงแต่เปลี่ยน suffix โดยเติม th เข้าไปเราจะได้คำใหม่ว่า width แปลว่าความกว้างแต่ถ้าเราต้องการคำวิเศษเราก็เพียงแต่เติม suffix ly เข้าไปเป็น widely ตัวอย่างของ suffix ที่เราพบเห็นกันอยู่บ่อยๆอาจแบ่งง่ายๆตามหน้าที่ของคำคือ noun suffixes คำเติมต่อหลังที่ทำหน้าที่เป็นคำนาม verb suffixes
คำเติมต่อหลังที่ทำหน้าที่เป็นคำกริยา adjective suffixes คำเติมต่อหลังที่ทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์และ adverb suffixes คำเติมต่อหลังที่ทำหน้าที่เป็นคำวิเศษค่ะเรามาลองแยกคำและตีความหมายของคำจาก word roots prefix และ suffix กันดูนะคะ philanthropist phil แปลว่ารัก anthro แปลว่ามนุษย์ ist suffix ที่แสดงความเป็นคนหรืออาชีพ philanthropist จึงมีความหมายว่าผู้ที่มีความรักต่อเพื่อนมนุษย์หรือคนที่ทำงานทางด้านสังคมสงเคราะห์ให้เงินให้ความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเราไปฝึกกันต่อเลยค่ะ